อนนี้กำลังสิขึ้นภูครับพี่ครับตอนนี้เขากำลังสิขึ้นภูอย่างก็กับตอนนี้เขากำลังจะขึ้นภูผาดักภูผาดักนะครับเนาะภูผาดักนี่อันนี้ก็เป็นเส้นทางขึ้นภูผาดักครับจะเบิ่งทะเลหมอกงามยามเช้าครับอากาศก็เย็นสบายนะครับพี่เนาะอากาศก็เย็นสบายนะครับเนาะเย็นสบายเย็นสบายโคหนาววันนี้สูงจากเหนือน้ำทะเลจะเป็นตัวครับ800 เมตรตั้งไปแล้วก็การของทางก็จะมีป่ายางครับป่ายางกับป่ากล้วยครับ อีกทางหนึ่งกับย่างออกย่างขึ้นได้แต่ว่าแล้วก็คือครับการย่างอะสักชั่วโมงครับจากพอดถ้าย่าง ย่างเขาเป็นประมาณนี้แหละเวลาใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าย่างกันทีแล้วก็จะหน่อยนึงเขาเป็นทางลัดเนี่ยอ๋อครับรถนี่เป็นทางล้อมี2ทางนะครับเนาะทางขึ้นไปทางขึ้นมี3ทางหมดอ่ะอ๋อทางวัดทางรถยางแล้วก็ทางรถแท็กตอนนี้ผมกำลังนั่งรถแท็กขึ้นครับเหมารถแท็กจักบาทครับ500บ่ครับเนี่ยอ๋อทำกว่าคนก็500อ๋อครับเลยจากคนจะคนละ100อ๋อเพราะว่ามันย่างขึ้นกันราคาเดียวกันจะคนละ100กันแล้วกับคนมักย่างมักแข่งครับมีรถย่างก็สิไว้ก่อนนิดหน่อยนึงออกไปต้องเดินอีกสักนิดนึงหลังจากที่นั่งรถมาประมาณต้องย่างขึ้นครับอีกหน่อยอย่างชิงฮอดภูผาดักตอนนี้ก็ขึ้นมาห้อนถึงภูผาดักแล้วโอเคมาจากครับผาดักท่านที่เกี่ยวข้องรู้ได้ว่าทำป้ายที่ไหนด้วยนะครับผมยอมแล้วจากโค้งแก่งนี้นะครับ
เราถึงเนาะเราเห็นหลอดไฟอยู่บนที่ฝั่งลาว สอ เนาะ งลาวกับมือสองทองครับ ภูเขาก็คือเนาะของกลางของ เย เย อะ อะ มาก มาก น้ำพวง ในพวก ลาวกับมือครับเหนื่อยมากครับ กินกาเอามาเองครับในการหาน้ำนะครับอาบน้ำกาแฟกาแฟก็เอาขึ้นมาเองนะครับจนได้กินใบไม้นะครับพี่น้องแต่พอมาได้กินใบไม้อย่างเงี้ยนี่ครับคนต่างของฟรีอีกแล้วครับเบายังทำดิ ขอบครับ เบาปอบเนาะปอบนี่คือคนละครับคนละครับทำมาเป็นเราเป็นว่ากันย่างขึ้นมาเว้ยแต่ย่างบาง50 เมตรนี่ก็ยังว่าจะหอดอยู่ถามแต่ยกอีกเขาเลยพี่น้องเอ้ยสูงครับเลยนี่สูงข้างเนตต้องถึงข้างในหัว ย่างย่างย่าง